สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ Talk Tasty คลิปนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่องโอโจโตะบังเคนคุนหรือ A Girl and Her Guard Dog เรื่องราวจะเป็นยังไงไปรับฟังกันได้เลยเรื่องราวเริ่มต้นเมื่ออิซาคุหญิงสาววัยมัธยมที่มีความใฝ่ฝันที่จะใช้ชีวิตปกติธรรมดาเหมือนคนทั่วไปพ่อแม่ของเธอเสียชีวิตจากอุบัติเหตุตอนเธอ5 ขวบและคนที่รับเลี้ยงก็คือคุณปู่เซนางากิทัตสึเกะเป็นหัวหน้ายาคุซ่ารุ่นที่3ของกลุ่มเซนางากิผู้ซึ่งเป็นญาติทางสายเลือดที่เหลืออยู่เพียงคนเดียวของเธออิซาคุเดินเข้ามาบอกปู่เธอว่าตอนนี้เธอสอบเข้าโรงเรียนม.ปลายโอโตวะได้แล้วปู่มองเธอแล้วยิ้มบอกกับหลานสาวว่าถ้าพ่อกับแม่ของเธออยู่ก็คงจะภูมิใจในตัวเธอมากสักพักหนึ่งชายหนุ่มท่าทางเคร่งขรึมก้าวเข้ามาเขาคือยูโตะเคยะรองหัวหน้ากลุ่มผู้ที่ใช้ชีวิตอยู่กับอิซาคุมาโดยตลอดทันทีที่เคยะเปิดประตูเข้ามาเขาตรงเข้ามาสอบถามผลสอบของอิซาคุพอได้ยินคำตอบว่าเธอสอบติดแล้วเขาถึงกับอุ้มเธอขึ้นหมุนด้วยความดีใจก่อนจะวางลงพร้อมอย่างไม่อยากเชื่อว่าเด็กน้อยตัวเล็กๆในวันนั้นกำลังจะก้าวเข้าสู่ชีวิตมัธยมแล้วคุณปู่ที่นั่งอยู่ใกล้ๆก็พูดเสริมขึ้นมาด้วยน้ำเสียงจริงจังว่าจากบ้านไปโรงเรียนค่อนข้างไกลต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยทีเดียวอิซาคุตอบกลับด้วยเสียงเบาเธอบอกว่าเหตุผลที่เลือกโรงเรียนไกลก็เพราะอยากลองใช้ชีวิตแบบวัยรุ่นธรรมดาสักครั้งตั้งแต่เล็กจนโตคนรอบข้างต่างหวาดกลัวครอบครัวของเธอจนไม่เคยมีใครกล้าเข้ามาเป็นเพื่อนเลยแม้แต่คนเดียวเธอจึงหวังว่าเมื่อก้าวเข้าสู่ชีวิตมัธยมปลายทุกอย่างจะเปลี่ยนไปเธออยากไปโรงเรียนเหมือนเด็กทั่วไปอยากมีเพื่อนเหมือนคนอื่นๆและเหนือสิ่งอื่นใดเธออยากมีความรักที่เรียบง่ายอบอุ่นและมีความสุขแต่ลึกๆในใจเธอก็รู้ดีว่าถ้าความรักนั้นเกิดขึ้นกับคนในโลกยาคุซ่าก็คงไม่มีอนาคตที่สดใสให้ไขว่คว้าได้จริงๆเมื่อพิธีปฐมนิเทศจบลงอิซาคุกังวลเรื่องต่อไปต้องเป็นการแนะนำตัวเองในห้องเรียนเธอตื่นเต้นมากและการเริ่มต้นสำคัญมากจะพลาดตั้งแต่แรกเลยไม่ได้ระหว่างที่เธอคิดเพลินๆมีกลุ่มเด็กชายวิ่งเข้ามาชนเธออย่างจังจนเกือบล้มจู่ๆมือใหญ่ของใครบางคนก็ประคองร่างเธอเอาไว้เธอกล่าวขอบคุณเขาชายที่อยู่ด้านหลังถามเธอว่าไม่เป็นไรใช่ไหมเมื่ออิซาคุหันกลับไปมองหน้าเขาเธอก็ถึงกับตกใจเมื่อชายคนนั้นคือเคยะก่อนที่อิซาคุจะถามว่าเขามาทำอะไรที่นี่เคยะเพียงตอบด้วยน้ำเสียงเรียบง่ายว่าจะอธิบายให้ฟังทีหลังแต่ตอนนี้ให้เธอรีบกลับเข้าห้องเรียนก่อนเพราะคาบโฮมรูมกำลังจะเริ่มเขาเดินไปพร้อมจับศีรษะของเธออย่างเบามือแล้วหันมายิ้มบางๆให้อิซาคุได้แต่ยืนนิ่งงงอยู่ตรงนั้นในห้องเรียนเคยะแนะนำตัวเองอย่างมั่นใจท่ามกลางเสียงซุบซิบนินทาของเพื่อนร่วมชั้นที่ตั้งคำถามว่าชายคนนี้เป็นนักเรียนมัธยมปลายจริงหรือเปล่าหลังเลิกเรียนอิซาคุถามเขาขึ้นตรงๆว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ทำไมลุงยาคุซ่าถึงแต่งตัวคอสเพลย์มาเป็นนักเรียนมัธยมปลายแบบนี้เคยะตอบทันทีว่าเขาเพิ่งอายุ26จะเรียกลุงได้ยังไงแต่เธอยืนยันหนักแน่นว่า26ปีก็ถือว่าเป็นลุงแล้วเคยะรีบอธิบายด้วยท่าทีจริงจังว่าเขาไม่สบายใจที่อิซาคุต้องมาเรียนไกลขนาดนี้เพียงลำพังจึงตัดสินใจตามมาด้วยอิซาคุฟังแล้วถอนหายใจก่อนตอบกลับว่าแค่ให้เขามารับส่งเหมือนเดิมก็เพียงพอแล้วแต่เคยะเขายืนยันว่าเป็นไปไม่ได้เพราะภายในโรงเรียนยังเต็มไปด้วยปัจจัยเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นได้อิซาคุขมวดคิ้วถามกลับทันทีว่าหมายความว่ายังไงกันแน่ชายหนุ่มตอบกลับโดยไม่ลังเลว่าก็เรื่องผู้ชายไงล่ะในเมื่ออิซาคุเคยบอกว่าเธออยากมีความรักแล้วสำหรับเขาผู้ชายทุกคนก็ไม่ต่างอะไรจากฝูงหมาป่าที่จ้องจะขย้ำและเพื่อปกป้องเธอจากเขี้ยวคมเหล่านั้นเขาจึงต้องเข้ามาเรียนที่นี่ด้วยตนเองไม่เพียงเท่านั้นเคยะยังบอกด้วยว่าเขาได้ขออนุญาตจากคุณปู่เรียบร้อยแล้วก็ได้รับอนุญาตแล้วด้วยเขาย้ำชัดถ้อยชัดคำว่าตอนนี้ทั้งร่างกายและจิตใจของเขาคือนักเรียนมัธยมปลายเต็มตัวแล้ว
จากนั้นเขาก็รีบเปลี่ยนเรื่องชวนเธอกลับบ้านด้วยน้ำเสียงที่ไม่เปิดโอกาสให้ปฏิเสธแต่คราวนี้อิซาคุโวยวายเสียงดังยืนยันอย่างหนักแน่นว่าเธอจะไม่มีวันกลับไปกับเขาเด็ดขาดทันใดนั้นร่างกายเธอก็สะดุ้งตื่นขึ้นจากเตียงก่อนที่ความคิดหนึ่งจะแล่นขึ้นมาในใจทั้งหมดเมื่อครู่มันเป็นเพียงแค่ความฝันเท่านั้นเองเช้าวันถัดมาเคยะลงมือจัดเตรียมข้าวกล่องอย่างประณีตทุกอย่างถูกจัดวางอย่างสวยงามราวกับตั้งใจเป็นพิเศษอิซาคุที่เพิ่งตื่นเดินออกมาเห็นเข้าก็อดชมไม่ได้ว่ามันดูน่าทานจนเหมือนทำไว้ต้อนรับแขกสำคัญแต่เคยะกลับยิ้มบางๆแล้วตอบทันทีว่านี่ไม่ใช่สำหรับแขกที่ไหนเพราะทั้งหมดคือข้าวกล่องของเธอเองจากนั้นเขาก็เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงจริงจังปนยียวนว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปชีวิตในโรงเรียนของเขากับอิซาคุจะเริ่มต้นอย่างเป็นทางการแล้วคำพูดนั้นทำให้อิซาคุถึงกับนิ่งเธอไม่อยากจะเชื่อเลยว่าสิ่งที่ได้ยินคือเรื่องจริงระหว่างทางไปโรงเรียนในรถอิซาคุยืนยันเสียงแข็งว่าเมื่ออยู่ในโรงเรียนเขาห้ามเข้าใกล้เธอเด็ดขาดแต่เคยะกลับตอบกลับทันทีด้วยน้ำเสียงจริงจังว่าเรื่องแบบนั้นไม่มีทางเป็นไปได้เพราะเขาคือบอดี้การ์ดของเธออิซาคุเรียบเถียงว่าเธอแค่อยากใช้ชีวิตวัยรุ่นแบบธรรมดาบ้างและการที่ต้องมาเรียนพร้อมกับยากุซ่าวัย26อย่างเขามันรบกวนชีวิตเธอชัดๆเคยะได้ยินก็สวนกลับทันควันว่าเขาเพิ่งอายุ26เองและควรเรียกเขาว่าพี่ชายยากุซ่าก่อนจะปิดท้ายด้วยน้ำเสียงสบายๆว่าเธอไม่ต้องสนใจเขาหรอกแค่ใช้ชีวิตให้สนุกก็พอแต่มีข้อแม้เพียงอย่างเดียวถ้าเรื่องนั้นเกี่ยวกับผู้ชายเขาจะเป็นคนจัดการให้หมดทุกคนเองเมื่อถึงโรงเรียนบรรยากาศในห้องเรียนเต็มไปด้วยเสียงพูดคุยนักเรียนหลายคนจับกลุ่มกันสนทนาทั้งที่เพิ่งรู้จักกันได้เพียงวันเดียวอิซาคุนั่งนิ่งอยู่กับที่ความกังวลเริ่มก่อตัวขึ้นในใจเพราะไม่รู้ว่าจะสร้างมิตรภาพกับใครได้อย่างไรเคยะที่สังเกตเห็นจึงเดินเข้ามาใกล้พร้อมพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่าเธอน่าจะลองไปคุยกับเพื่อนคนอื่นดูบ้างนะไม่กี่อึดใจต่อมาเพื่อนร่วมชั้น2 คนก็เดินเข้ามาทักอย่างเป็นกันเองพร้อมเอ่ยแซวว่าทั้ง2 คนดูสนิทกันเหลือเกินแถมยังน่ารักมากๆอีกต่างหากคำพูดนั้นทำให้อิซาคุรู้สึกอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูกความดีใจล้นในใจที่มีคนเข้ามาพูดคุยกับเธอเหมือนเพื่อนทั่วไปไม่ใช่ในฐานะคนที่มีความเกี่ยวพันกับโลกอันตรายแบบที่เธอเกรงมาตลอดแต่แล้วสายตาคมกริบของเคยะก็หันไปมอง2 คนนั้นด้วยแววจริงจังก่อนจะคลี่ยิ้มบางๆแล้วบอกออกมาว่าที่จริงแล้วเขากับอิซาคุเป็นเพื่อนสมัยเด็กอยู่ด้วยกันมาตลอดจึงรู้จักกันดีเป็นพิเศษจากนั้นเขารีบแนะนำตัวเองต่อหน้าทั้งคู่พร้อมบอกว่าความสามารถพิเศษของเขาคือการทรมานแต่เคยะกลับพูดด้วยท่าทีสบายๆว่าจริงๆแล้วไม่ต้องใช้ของซับซ้อนอะไรเลยแค่ปากกาลูกลื่นแท่งเดียวก็พอแล้วคำพูดพร้อมสายตาคมกริบของเขาทำให้บรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยความกดดันราวกับว่าเขากำลังจะลงมือจริงๆอิซาคุที่ยืนอยู่ข้างๆตกใจจนต้องตะโกนห้ามเสียงดังลั่นห้องทุกคนในห้องก็พร้อมใจกันหันมามองเธอเป็นตาเดียวอิซาคุนั่งก้มหน้าอย่างหมดหวังในใจเธอคิดว่าหลังจากเรื่องเมื่อครู่ทุกคนคงจะกลัวและไม่อยากเข้าใกล้เธออีกแล้วระหว่างนั้นครูในห้องประกาศว่าต้องการอาสาสมัครเพื่อมาเป็นประธานห้องโดยจะคัดเลือกชาย1 คนและหญิง1 คนมาเป็นตัวแทนของห้องเมื่อได้ยินเช่นนั้นอิซาคุแอบคิดในใจว่าถ้าเธอได้เป็นประธานห้องก็น่าจะช่วยให้เธอมีโอกาสได้พูดคุยกับเพื่อนๆมากขึ้นแต่เมื่อมองดูตัวเองในตอนนี้เธอก็รู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะเธอไม่ถนัดเรื่องการเข้าสังคมเลยเคยะที่คอยสังเกตอิซาคุอยู่ตลอดดูเหมือนจะเข้าใจสิ่งที่เธอต้องการเขาจึงยกมือขึ้นทันทีแล้วบอกต่อหน้าทุกคนว่าอิซาคุสนใจและอยากจะสมัครและสุดท้ายเธอก็ถูกเลือกให้เป็นประธานห้องไปโดยปริยาย
ภารกิจแรกที่เธอได้รับคือการเลือกตัวแทนเข้าร่วมงานกีฬาประจำปีของโรงเรียนแต่ระหว่างที่เธอกับเคยะก้าวขึ้นไปพูดหน้าห้องกลับไม่มีใครสนใจพวกเขาเลยสักคนจนกระทั่งเคยะพูดขึ้นเขาแนะนำตัวด้วยท่าทีจริงใจบอกว่าต้องการรู้จักและเป็นเพื่อนกับทุกคนเขาบอกว่าเขาจำชื่อเพื่อนได้ทั้งหมดในห้องคำพูดนั้นทำให้บรรยากาศเปลี่ยนไปทันทีและเขาก็ได้รับการยอมรับอย่างรวดเร็วในช่วงซ้อมกีฬาวอลเลย์บอลอิซาคุพยายามอย่างเต็มที่แต่ไม่ว่าจะรับลูกกี่ครั้งก็พลาดทุกทีเพื่อนๆในทีมกลับไม่ตำหนิกลับเดินเข้ามาปลอบเธอแทนบอกว่าไม่เป็นไรแค่เล่นให้สนุกก็พอและพวกเขาจะช่วยเธอเองไม่นานหลังจากนั้นเสียงกรี๊ดก็ดังสนั่นไปทั่วโรงยิมเมื่อทุกสายตาหันไปที่เคยะเขากำลังเล่นบาสเกตบอลกับเพื่อนๆอย่างเป็นธรรมชาติความโดดเด่นของเขาทำให้ทุกคนต่างยอมรับเขาได้อย่างรวดเร็วในขณะที่อิซาคุซึ่งยืนมองอยู่กลับรู้สึกน้อยใจขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวที่บ้านอิซาคุนอนซึมอยู่บนเตียงเคยะเดินเข้ามาเรียกให้ลงมาทานข้าวเย็นเขาเดินเข้ามาใกล้และถามด้วยความเป็นห่วงว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าอิซาคุพยายามอธิบายด้วยน้ำเสียงเรียบๆว่าเธอกำลังรู้สึกแย่ไม่ถนัดการเข้าสังคมเลยสักนิดตอนฝึกวอลเลย์บอลก็ฟอร์มห่วยจนรู้สึกอับอายเคยะปลอบด้วยความใจเย็นบอกว่าเรื่องแบบนี้เพิ่งเริ่มเท่านั้นยังมีเวลาให้ปรับตัวแต่คำปลอบกลับยังทำให้อิซาคุโมโหเธอถามเขาว่าทำไมชีวิตมัธยมของเขาถึงได้ดูสนุกแบบนั้นแล้วก็ฟาดหมอนใส่เขาหลายทีด้วยความหงุดหงิดที่เขาดันลากเธอให้มาเป็นประธานห้องอีกเคยะอธิบายว่าเขาเข้าใจความไม่มั่นใจของเธอความสุขแบบวัยรุ่นมันไม่ได้ชัดเจนเสมอไปแต่การรู้ข้อจำกัดตัวเองและคิดทบทวนมันคือการเผชิญหน้าไม่ใช่เรื่องแย่ไปทั้งหมดบางครั้งต้องใช้ความกล้าบางครั้งก็มีน้ำตาแต่ทั้งหมดคือส่วนหนึ่งของการเติบโตเขาแค่หวังให้เธอมีความสุขในทุกๆวันเท่านั้นจากนั้นเคยะประคองแก้มเธอไว้เบาๆพร้อมบอกว่าเขาจะอยู่ข้างเธอเสมอแล้วบีบแก้มเธออย่างทนุถนอมอิซาคุกลับไปนอนเงียบๆไม่ตอบแต่ในใจตำหนิตัวเองว่าเธอเป็นคนเอาแต่ใจชอบขอไปหมดแต่ไม่เคยพยายามจริงจังสักทีเช้าวันต่อมาอิซาคุพยายามซ้อมวอลเลย์บอลอย่างตั้งใจที่บ้านระหว่างซ้อมลูกบอลดันกระเด็นมาชนตัวเธอเต็มๆทำให้เธอเจ็บทันใดนั้นเสียงตะโกนของเคยะดังมาแต่ไกลก่อนที่เขาจะกระโดดถีบชายคนนั้นเข้าอย่างแรงทันทีเขาโมโหมากและตะโกนถามเสียงเข้มว่าทำไมถึงปล่อยให้เธอโดนลูกบอลแบบนั้นอิซาคุรีบตะโกนห้ามเธอรีบบอกว่าก็เพราะเคยะเคยบอกว่าอยากให้เธอกล้าลองทำในสิ่งที่ควรทำบ้างดังนั้นเธอจึงอยากซ้อมวอลเลย์บอลอย่างจริงจังเคยะอาสาจะเป็นคู่ซ้อมให้เธอแต่เธอปฏิเสธทันทีอิซาคุบอกว่าถ้าเขาเป็นคู่ซ้อมเขาก็จะออมมือให้และนั่นจะไม่ช่วยให้เธอพัฒนาฝีมือเช้าวันต่อมาเมื่อไปถึงโรงเรียนเพื่อนๆสังเกตเห็นมือของเธอและถามว่าเกิดอะไรขึ้นอิซาคุตอบเสียงเรียบว่าเธอพยายามซ้อมวอลเลย์บอลเพราะไม่อยากเป็นภาระของทุกคนเพื่อนๆต่างชมว่าเธอตั้งใจและกระตือรือร้นมากและบอกว่าถ้าทุกคนร่วมมือกันดีๆทีมของพวกเขาก็มีโอกาสเป็นแชมป์แน่นอนจนถึงวันแข่งขันทีมของอิซาคุใกล้ชนะเต็มทีเหลือเพียงแต้มเดียวเท่านั้นระหว่างแข่งขันอิซาคุเหลือไปเห็นเคยะยืนมองการแข่งขันอย่างตั้งใจขณะที่เธอกำลังรับลูกบอลมือของเธอก็เกิดบาดเจ็บแต่ไม่ทันไรลูกบอลก็พุ่งเข้ามาหาเธออีกครั้งมือที่เจ็บทำให้เธอรับลูกบอลไม่ได้อิซาคุต้องตัดสินใจอย่างรวดเร็วในที่สุดเธอใช้เท้าเตะลูกบอลแทนและลูกบอลตกลงไปบนริมเส้นพอดิบพอดีนั่นทำให้ทีมของเธอชนะการแข่งขันทุกคนต่างดีใจและแสดงความยินดีกับเธอแต่ยังพูดไม่ทันจบเคยะก็ตรงเข้ามาอุ้มอิซาคุทันทีโดยไม่สนใจสายตาของเพื่อนนักเรียนที่ยืนมองอยู่ในห้องพยาบาลเคยะนั่งทำแผลที่นิ้วกับอิซาคุอย่างตั้งใจหลังจากจัดการแผลเสร็จเขาก็บอกกับเธอว่าหลังจากนี้ควรไปหาหมอตรวจดูบ้างซึ่งอิซาคุตอบตกลงโดยไม่ลังเล
เขามองเธอด้วยสายตาอ่อนโยนก่อนจะพูดต่อว่าช่วงนี้เธอดูมีชีวิตชีวามากเขาดีใจที่เห็นเธอเป็นแบบนี้แต่ในใจเขาก็อดรู้สึกเศร้าไม่ได้เพราะมันเหมือนเธอเป็นนกที่เพิ่งออกจากรังอิซาคุตอบทันทีว่ามันไม่ใช่เลยตรงข้ามกันต่างหากที่เธอสามารถอยู่ได้ก็เพราะมีเขาอยู่ข้างๆเมื่อได้ยินแบบนั้นเคยะก็ซบลงบนตักของเธอทันทีพร้อมบอกว่าถ้าเป็นแบบนี้ก็ดีแล้วอิซาคุลูบหัวเขาเบาๆในใจพยายามเตือนตัวเองว่าต้องรีบมีความรักแบบธรรมดาและเต็มไปด้วยความสุขเพราะสุดท้ายแล้วหากยังแอบรักยากุซ่าแบบนี้ชีวิตก็ไม่มีอนาคตที่สดใสแน่นอนหลังจากการประชุมสภานักเรียนสิ้นสุดลงเคยะเอ่ยปากขอตัวออกไปเข้าห้องน้ำอิซาคุถามอย่างรู้ทันว่าจริงๆแล้วเขาจะแอบไปสูบบุหรี่มากกว่าแต่เคยะกลับยืนยันเสียงแข็งว่าเพียงแค่จะไปเข้าห้องน้ำจริงๆอย่างไรก็ตามก่อนจะก้าวพ้นประตูเขากลับหันมาทำท่าล้อเลียนเหมือนตั้งใจบอกไกลๆว่าตัวเองคิดจะไปสูบบุหรี่จริงๆท่าทีเช่นนั้นทำให้อิซาคุหงุดหงิดขึ้นมาทันทีไม่นานชายหนุ่มคนหนึ่งก็เดินเข้ามาเขาแนะนำตัวเองว่าชื่อโทโดโรกิมัซาโตะมาขอแลกแชทกับเธออิซาคุที่ได้ยินว่าเขาอยากเป็นเพื่อนเธอก็ยอมแลกทันทีเมื่อแลกเสร็จโทโดโรกิชมรูปโปรไฟล์เธอว่าน่ารักมากระหว่างที่ทั้งคู่พูดคุยกันเคยะก็กลับเข้ามาพอดีเขารีบก้าวมาขวางด้วยท่าทีจริงจังและแฝงไปด้วยความไม่พอใจพร้อมเตือนให้อีกฝ่ายอยู่ห่างจากอิซาคุและยังเอ่ยเป็นในว่าจะช่วยแนะนำผู้หญิงคนอื่นให้แทนอิซาคุตกใจต่อท่าทีแข็งกร้าวเช่นนั้นรีบห้ามปรามเคยะในทันทีเมื่อกลับถึงบ้านอิซาคุรู้สึกห่อเหี่ยวเธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแชทไปหาโทโดโรกิขอโทษสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้แต่ช่วงแรกก็ยังไม่มีข้อความตอบกลับสักพักเสียงแจ้งเตือนดังขึ้นโทโดโรกิตอบกลับมาเพียงบอกให้เธออย่าคิดมากข้อความนั้นทำให้อิซาคุรู้สึกอบอุ่นเธอคิดว่าโทโดโรกิเป็นคนอ่อนโยนถ้าได้รักกับคนธรรมดาแบบเขาก็คงดีก่อนที่เขาจะส่งข้อความชวนเธอไปคาราโอเกะกับเพื่อนเก่าสมัยเด็กขณะที่เธอกำลังอ่านข้อความนั้นเคยะก็โผล่มาจากด้านหลังและแย่งโทรศัพท์ไปจากมือเธอทันทีอิซาคุพยายามแย่งคืนทั้งสองล้มลงไปพร้อมกันบนพื้นเคยะมองหน้าเธอสักพักก่อนพูดขึ้นราวกับเป็นคำเตือนว่าเธอยังเด็กเกินไปที่จะมีแฟนคำพูดนั้นทำให้อิซาคุรู้สึกไม่ค่อยพอใจเธอถามเคยะว่าแล้วเธอควรมีแฟนเมื่อไหร่และควรเป็นผู้ชายแบบไหนเคยะลุกขึ้นนั่งตอบอย่างจริงจังเช่นกันเขาอธิบายว่าผู้ชายที่เหมาะสมควรเป็นคนที่เธอรักและสามารถดูแลเธอได้จริงๆต้องเป็นคนอ่อนโยนเข้าใจเธอมีค่านิยมเรื่องเงินและชีวิตตรงกันและการมีแฟนก็ควรเริ่มหลังจากจบมัธยมเข้าเรียนมหาวิทยาลัยหรือทำงานแล้วอิซาคุย้ำด้วยความมั่นใจว่าเธอจะเป็นคนเลือกเองว่าใครคือคนที่เธอชอบจากนั้นเธอให้เคยะออกไปจากห้องพร้อมพูดชัดเจนว่าตัวเองไม่ได้เป็นเด็กอย่างที่เขาคิดก่อนจะปิดประตูใส่หน้าเขาทิ้งให้เคยะยืนอยู่ตรงนั้นที่ร้านคาราโอเกะอิซาคุมาตามที่นัดกับโทโดโรกิไว้ตั้งแต่วันนั้นเธอก็ไม่ได้เจอหรือคุยกับเคยะเลยและคืนนี้เธอแอบเขาออกมาแบบเงียบๆเธอพยายามบอกตัวเองว่าห้ามคิดถึงเคยะเด็ดขาดแต่พอเข้ามาในห้องแล้วเธอก็รู้สึกได้ทันทีว่าบรรยากาศไม่ใช่อย่างที่คิดไว้เลยเพราะมันไม่ใช่การนัดเจอเพื่อนเก่าแบบที่คิดโทโดโรกิหยุดร้องเพลงทันทีก่อนจะบ่นเบาๆว่าไม่มีใครฟังเขาร้องเพลงเลยจากนั้นเขาก็เดินตรงเข้ามาก่อนจะนั่งลงข้างๆอิซาคุเขามองหน้าเธอแล้วถามด้วยความใส่ใจว่าเธอมีความสุขไหมด้วยความรู้สึกที่ไม่น่าไว้ใจอิซาคุรีบตอบว่าตอนนี้เธอต้องกลับแล้วแต่โทโดโรกิกลับขวางเธอไว้ก่อนจะโน้มตัวเข้ามาใกล้เขาพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังว่าเขาคิดว่าเธอเป็นคนดีมากทั้งน่ารักและฉลาดมือของเขายกขึ้นจับคางเธอเบาๆก่อนจะบอกว่าเพื่อนๆในห้องดูจริงจังกันมากและถามว่าอยากลองสนุกไปกับทุกคนแบบนั้นไหมทันใดนั้นเสียงประตูห้องก็ดังขึ้นทุกคนหันไปมองก่อนบรรยากาศจะเงียบกริบทันทีเคยะที่เดินเข้ามาแบบไม่รอช้าก่อนจะคว้าหัวโทโดโรกิฟาดลงกับโต๊ะเสียงดังสนั่นจนทุกคนในห้องถึงกับผงะ
จากนั้นเคยะก็ดึงอิซาคุออกมาโดยไม่พูดอธิบายอะไรทั้งสิ้นระหว่างเดินออกเขากวาดสายตาเย็นๆมองไปรอบห้องแล้วเอ่ยเสียงเข้มว่าหากไม่อยากเจอเหมือนโทโดโรกิก็อย่าได้ปากพล่อยเรื่องนี้ห้ามเล่าเด็ดขาดคำพูดนั้นทำให้ทั้งห้องเงียบสนิทราวกับถูกกดทับด้วยความกลัวพอขึ้นรถได้อิซาคุรีบขอโทษเขาทันทีเคยะรีบดึงเธอเข้ามากอดไว้แน่นแล้วบอกว่าไม่เป็นไรอิซาคุสำนึกผิดพร้อมยอมรับความจริงและพูดออกมาว่าสุดท้ายแล้วเธอก็ยังเป็นเด็กอยู่ดีก่อนจะถามด้วยความสงสัยว่าเขารู้ได้ยังไงว่าเธออยู่ที่นี่เคยะยอมรับตรงๆว่าเขาตามเธอมาจาก GPS ในมือถือคำพูดนั้นทำเอาอิซาคุถึงกับช็อกแต่ยังไม่ทันได้พูดอะไรเธอก็เห็นรอยลิปสติกติดอยู่บนเสื้อของเขาเธอรีบเอ่ยขอโทษด้วยความตกใจแต่เคยะกลับไม่สนใจสิ่งนั้นเลยเพราะสายตาของเขายังคงจ้องมาที่อิซาคุแบบไม่ละไปไหนแล้วเขาก็พูดขึ้นด้วยน้ำเสียงจริงจังย้อนถึงคำถามที่อิซาคุเคยสงสัยว่าเธอควรมีแฟนเมื่อไหร่และต้องเป็นผู้ชายแบบไหนก่อนจะย้ำชัดๆว่าผู้ชายแบบนั้นไม่มีทางพาเธอไปจากเขาได้อิซาคุได้แต่นั่งเงียบความรู้สึกในใจเต็มไปด้วยความสับสนเพราะในสายตาคนอื่นเคยะอาจดูแข็งกร้าวและน่ากลัวแต่สำหรับเธอแล้วสายตาเขาตอนนี้กลับเหมือนเด็กคนหนึ่งที่กลัวการถูกทิ้งมากกว่าเธอพยายามเลี่ยงด้วยการบอกว่าเหนื่อยและอยากขอนอนสักหน่อยเคยะก็ไม่ได้เซาซีอะไรระหว่างทางเขาเหมือนจะรู้สึกได้ถึงบางอย่างจึงจงใจเอามือลูบเบาๆลงบนรอยลิปสติกที่ติดอยู่บนเสื้อของตัวเองราวกับกำลังหาคำตอบที่ยังค้างคาอยู่ในใจที่โรงเรียนอิซาคุเลยบ่นเรื่องคะแนนสอบของเคยะที่ได้0 คะแนนแต่เคยะตอบแบบไม่ใส่ใจมากนักบอกว่าไม่เป็นไรเพราะเขามีเส้นสายยังไงก็เรียนต่อได้อยู่แล้วอิซาคุประชดกลับทันทีว่าถ้าเป็นแบบนั้นก็ลาออกไปเลยไม่ต้องมาเป็นบอดี้การ์ดให้เธออีกแต่เคยะกลับตอบเสียงจริงจังทันทีว่าเขาจะตั้งใจเรียนแน่นอนที่ห้องสมุดอิซาคุและเคยะนั่งติวหนังสือกันอย่างตั้งใจสักพักกลุ่มเพื่อนเดินเข้ามาและขอติวด้วยอิซาคุไม่ได้ปฏิเสธเธอรู้สึกว่าการติวแบบนี้มันสนุกและอบอุ่นเหมือนเธอได้ใช้ชีวิตวัยรุ่นเต็มที่ก่อนที่อันโดะจะถามขึ้นตรงๆว่าทั้งคู่คบกันอยู่หรือเปล่าคำถามนั้นทำอิซาคุถึงกับพูดไม่ออกก่อนที่เคยะจะรีบปฏิเสธทันทีว่าพวกเขาไม่ได้คบกันที่บ้านอิซาคุนั่งคิดถึงคำตอบของเคยะทำให้เธอรู้สึกผิดหวังแม้ว่าจะเดาอยู่แล้วว่าเขาจะปฏิเสธแต่พอได้ยินคำตอบจากปากเขาจริงๆก็อดเศร้าไม่ได้เด็กๆในบ้านที่แอบมองอยู่ก็เริ่มสงสัยเพราะอิซาคุนั่งอยู่ตรงนั้นนานเกินไปดูเหมือนจะไม่ยอมขยับไปไหนที่โฮสต์คลับคาโอริกำลังพูดคุยอยู่กับแขกภายในร้านบรรยากาศเป็นไปอย่างราบรื่นจนกระทั่งบอดี้การ์ดเดินเข้ามากระซิบข้างหูเธอว่าเคยะมาถึงแล้วเพียงได้ยินชื่อเขาคาโอริก็รีบขอตัวออกไปพบโดยไม่รอช้าเมื่อเธอได้เจอหน้าเขาคาโอริเป็นฝ่ายถามว่าทำไมถึงจะกลับแล้วเคยะกลับตอบด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่าวันนี้แค่แวะมาตรวจดูเฉยๆคำตอบนั้นทำให้คาโอริอดสงสัยไม่ได้ว่าทำไมเขาถึงต้องทำตัวห่างเหินทั้งที่เธอเองก็ไม่ได้เจอเขามานานแล้วเคยะพยายามตัดบททันทีโดยบอกว่าเขาจะส่งเด็กมาดูแลแทนแต่ยังไม่ทันที่เขาจะพูดจบคาโอริก็โน้มตัวเข้าไปจูบเขาโดยไม่ลังเลทว่าท่าทีของเคยะยังคงนิ่งไม่ตอบสนองใดๆคาโอริจึงเอ่ยต่อด้วยน้ำเสียงจริงจังขอให้เขาฟังเธอบ้างขอแค่หลังเลิกงานให้เขาและเธอไปต่อด้วยกันแต่เคยะกลับเป็นฝ่ายยุติบทสนทนาด้วยคำพูดสั้นๆว่าวันพรุ่งนี้เขาต้องตื่นเช้าไปเรียนซึ่งคำตอบนั้นทำให้คาโอริถึงกับประหลาดใจเมื่อเคยะกลับถึงบ้านเขาเห็นอิซาคุนั่งเมออยู่จึงเดินเข้ามาถามว่าเธอกำลังทำอะไรอยู่พอเห็นหน้าเขาอิซาคุก็หาข้ออ้างจะไปอาบน้ำแต่เพราะขาชาเลยล้มลงเคยะรีบเข้าไปพยุงแต่เธอกลับผลักเขาออกเขานิ่งไปสักพักก่อนถามขึ้นว่าเธอโกรธเพราะเขาไม่ตั้งใจเรียนใช่ไหมอิซาคุตอบเสียงแข็งว่าใช่เรื่องนั้นแหละแต่ในใจเธอกลับไม่ใช่แบบนั้นเลย
เคยะรีบสวนขึ้นทันทีว่าถ้าอยากให้เขาตั้งใจเรียนจริงๆก็ต้องมีรางวัลให้บ้างอิซากุเลยตอบกลับว่าได้แต่มีเงื่อนไขว่าเขาต้องสอบซ่อมให้ผ่านก่อนถึงจะได้รางวัลเคยะได้ยินแบบนั้นก็รับปากทันทีว่าจะพยายามให้เต็มที่อิซากุคิดมาตลอดว่าเคยะไม่ได้จริงจังกับเรื่องเรียนเท่าไหร่นักแต่กลับกลายเป็นว่าช่วงพักกลางวันเขามักจะมาหาเธอเพื่อถามในสิ่งที่ไม่เข้าใจอยู่เสมอแม้แต่ตอนที่อยู่ที่บ้านเขาก็ยังคงถามเธอเรื่องบทเรียนอยู่เรื่อยๆกระทั่งวันที่ผลสอบซ่อมออกมาเคยะเป็นฝ่ายเดินมาหาเธอพร้อมยื่นกระดาษผลสอบให้ดูอิซากุถึงกับตะลึงเพราะคะแนนที่ปรากฏนั้นสูงกว่าที่เธอคาดคิดเอาไว้มากเคยะรีบทวงถามถึงรางวัลที่เขาควรจะได้รับอิซากุจึงย้อนถามกลับว่าเขาอยากได้อะไรคำตอบที่ดังขึ้นแทบไม่ต้องเสียเวลาคิดคือเขาอยากจูบเธอคำตอบนั้นทำให้อิซากุถึงกับชะงักใบหน้าตึงขึ้นด้วยความตกใจก่อนจะถามกลับทันทีว่าทำไมเขาถึงอยากทำเช่นนั้นเคยะตอบอย่างไม่ลังเลว่าก็เพราะเขาอยากจูบเธอจริงๆอิซากุพยายามถามคำถามซ้ำอีกครั้งว่านั่นหมายความว่ายังไงเพราะก่อนหน้านี้เขาเพิ่งปฏิเสธเองว่าไม่ได้คบกับเธออยู่ด้วยซ้ำแต่ยังไม่ทันที่เขาจะตอบคำถามเธออิซากุก็รีบยืนยันเสียงแข็งว่าเธอเองก็ปฏิเสธเรื่องนั้นเช่นกันแววตาของเคยะฉายชัดถึงความผิดหวังก่อนจะเปลี่ยนเรื่องทันควันรีบบอกว่าจะไปทำกับข้าวให้ก่อนจะหันหลังเดินออกจากห้องไปอิซากุล้มตัวลงทันทีความสับสนตีตื้นขึ้นมาในใจว่าเขาคิดอะไรอยู่ทำไมจู่ๆถึงทำแบบนี้กันแน่ไม่ทันไรประตูก็เปิดออกอีกครั้งเคยะกลับเข้ามาอิซากุรีบลุกขึ้นอย่างประหม่าเขาจ้องเธออยู่ชั่วครู่ก่อนจะอย่างหนักแน่นว่ารางวัลที่เขาอยากได้จริงๆคือการได้ไปที่ไหนสักแห่งกับเธอที่สวนสัตว์เคยะตั้งใจพาอิซากุมาเที่ยวด้วยกันเธออดสงสัยไม่ได้เลยถามเขาว่าทำไมถึงเลือกที่นี่เคยะตอบทันทีว่าเพราะว่าเธอเป็นคนชอบสัตว์และครั้งก่อนที่เคยมาด้วยกันเขาเห็นเธอมีความสุขมากจึงอยากให้เธอได้รู้สึกแบบนั้นอีกครั้งทั้งสองใช้เวลาเดินเที่ยวชมสัตว์อย่างเพลิดเพลินอากาศสดใสและบรรยากาศเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะแม้ระหว่างทางอิซากุจะเจ็บเท้าแต่เคยะก็คอยดูแลเธออย่างดีก่อนจะเผลอชมออกมาตรงๆว่าวันนี้เธอสวยมากระหว่างทางกลับบ้านเคยะหันมาขอโทษอิซากุสำหรับเรื่องที่เขาพูดเกี่ยวกับการจูบก่อนหน้านี้แต่เธอตอบกลับทันทีว่าไม่ได้ใส่ใจอะไรเลยเพราะยังไงเขาก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วเคยะพูดต่อว่าเขาอาจเคยจูบใครหลายคนแต่สำหรับเขามันก็แค่การจูบไม่ได้จริงจังอะไรอิซากุด่ากลับทันทีว่าเขาเป็นพวกขยะสังคมก่อนจะรีบเดินหนีไปทันใดนั้นเคยะตะโกนออกมาเสียงดังว่านี่เป็นครั้งแรกที่เขาอยากจูบใครจริงๆเขาอยากรู้ว่าทำไมหัวใจถึงเต้นแรงแบบนี้และหวังว่าการจูบครั้งนี้อาจช่วยให้เขาหาคำตอบกับตัวเองได้อิซากุเงยหน้ามองเคยะสักพักคิดในใจว่าควรทำยังไงดีเพราะมันไม่ง่ายเลยเธอถามเขาว่าตอนนี้เขายังอยากจูบเธออยู่ไหมเคยะตอบทันทีว่าถ้าเธอรังเกียจเขาก็จะไม่ทำอิซากุมองเขาอีกครู่แล้วบอกออกไปว่าจริงๆเธอไม่ได้รังเกียจเลยเคยะค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้พร้อมถามย้ำว่าการที่เธอบอกว่าไม่ได้รังเกียจหมายความว่าเขาจูบเธอได้ใช่ไหมทันใดนั้นเขาเริ่มโน้มตัวเข้ามาแต่ความตกใจทำให้อิซากุรีบวิ่งหนีทันทีเคยะรีบเดินตามอิซากุไปแต่กลับเห็นเพียงหมวกของเธอตกอยู่บนพื้นเขารีบก้าวเข้าไปเก็บขึ้นมาทว่าในจังหวะเดียวกันก็รู้สึกไม่ถึงร่างใครบางคนที่เดินตามมาอยู่ข้างหลังเคยะหันกลับมามองด้วยสายตาคมกริบก่อนที่ชายคนนั้นจะชักปืนขึ้นมายิงใส่เขาในทันทีเสียงปืนดังสะท้อนออกไปทั่วอิซากุที่ได้ยินเสียงนั้นหันหลังกลับมาอย่างตกใจก่อนจะรีบวิ่งตรงไปหาเคยะทันทีและสิ่งที่เธอเห็นก็คือภาพการต่อสู้เคยะกำลังชกต่อยกับชายคนนั้นอย่างดุเดือดเธอรีบพุ่งเข้าไปใกล้แต่ทันใดนั้นสายตาก็สะดุดเข้ากับเลือดที่ไหลอาบเต็มแขนของเขาใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความกังวลทว่าเคยะบอกกับเธอด้วยเสียงหนักแน่นว่าเขาไม่เป็นไรเป็นเพียงแค่แผลถากๆเท่านั้น
ระหว่างที่อิซาคุนั่งรอเคยะทำแผลด้วยความกังวลเมื่อเขาเดินออกมาจากห้องดวงตาของเธอจับจ้องเขาอย่างห่วงใยก่อนจะถามเขาว่าไม่เป็นไรใช่ไหมเคยะเงยหน้าขึ้นสบตาเธอก่อนจะทำสีหน้าเจ็บปวดหนักกว่าเดิมถึงขั้นเดินเซเล็กน้อยทำเอาอิซาคุถึงกับตกใจแต่เพียงชั่วอึดใจเขาก็ยิ้มบางๆพร้อมบอกว่าเขาแค่ล้อเธอเล่นเท่านั้นความโกรธที่ผสมปนกับความโล่งใจอิซาคุจึงเผลอยกมือฟาดลงไปที่หัวเขาทันทีก่อนจะพูดด้วยความโมโหว่าเธอเป็นห่วงเขามากจริงๆเคยะตอบหน้านิ่งว่าเขาแค่ไม่อยากให้เธอต้องเครียดไปกับเรื่องของเขาเท่านั้นคำพูดนั้นทำให้อิซาคุยิ่งรู้สึกหนักอึ้งเธอหลบสายตาเขาก่อนจะบอกเสียงเบาแต่ชัดเจนว่าสิ่งที่เธอพูดไปก่อนหน้านี้ให้เขาลืมมันไปซะว่าแล้วเธอก็หันหลังเรียบเดินหนีออกจากห้องทิ้งให้เคยะยืนนิ่งอยู่แบบนั้นอิซาคุเงียบไปชั่วขณะความคิดมากมายวนเวียนอยู่ในหัวพวกเขาอยู่ด้วยกันแทบตลอดเวลาจนเธอเคยคิดว่าตัวเองเข้าใจทุกอย่างแล้วแต่ความจริงกลับไม่ใช่แบบนั้นสิ่งที่เธอกลัวที่สุดคือวันหนึ่งเคยะอาจหายไปจากชีวิตเธออย่างกระทันหันเธอไม่ต้องการอะไรหรูหราแค่ความรักเรียบง่ายและมีความสุขก็พอแล้วระหว่างที่ยังจมอยู่กับความคิดเด็กในบ้านก็วิ่งมาตามบอกว่าคุณปู่ต้องการพบเธอเมื่ออิซาคุเดินเข้ามาถึงห้องรับแขกบรรยากาศกลับตึงเครียดเคยะกำลังถูกตำหนิให้ระวังตัวมากกว่านี้เพราะหากเขาพลาดเพียงครั้งเดียวอาจทำให้กลุ่มเซนางากิต้องล้มตามไปด้วยแต่เคยะยังยืนยันเสียงหนักแน่นว่าตัวเองไม่ใช่คนที่จะถูกจัดการได้ง่ายๆขณะเดียวกันคนที่ยืนรอฟังอยู่ด้านนอกก็อดทนไม่ไหวพอได้ยินทุกอย่างชัดเจนจึงตัดสินใจเปิดประตูเข้ามาในห้องทันทีในห้องทุกคนทักทายกันอย่างเป็นกันเองก่อนชายที่เป็นหัวหน้ากลุ่มทานุกิจะแนะนำเด็กหนุ่มคนหนึ่งให้รู้จักเขาเป็นลูกชายของเขาเองและมีอายุรุ่นราวคราวเดียวกับเธอเมื่อเจอกันเด็กหนุ่มไม่ได้เริ่มด้วยคำทักทายแต่ถามอิซาคุทันทีว่าเธอมีแฟนหรือยังพ่อของเขารีบตบหัวและตำหนิทำให้ทุกคนในห้องตกใจหลังจากสถานการณ์นั้นเด็กหนุ่มจึงแนะนำตัวเองอย่างเป็นทางการว่าเขาชื่อทานุกิมิกิโอะอิซาคุเดินออกจากห้องไปช้าๆมิกิโอะตามออกมาจากข้างหลังเรียกชื่อเธอพร้อมเข้ากอดทันทีเขาชมว่าเธอหอมมากทำให้อิซาคุตกใจจนล้มลงกับพื้นก่อนที่เขาจะถามซ้ำอีกครั้งว่าสรุปแล้วเธอมีแฟนหรือยังเคยะที่โผล่มาจากด้านหลังท่าทางเต็มไปด้วยความกวนเขาพูดทันทีว่าที่แท้ก็เป็นนายน้อยมิกิโอะเขานึกว่าเป็นแค่แมวป่าหลงเข้ามาในบ้านซะอีกอิซาคุรีบถอยไปหลบหลังเคยะแทบจะทันทีมิกิโอะชะงักไปเล็กน้อยก่อนหันมามองเคยะด้วยสายตาเย็นเฉียบเขาถามเคยะว่าเป็นใครแต่ไม่นานก็เหมือนนึกอะไรขึ้นได้ทันทีแล้วเตะใส่เคยะในจังหวะที่อีกฝ่ายเผลอทว่าเคยะไวกว่าเขาป้องกันตัวได้ทันโดยไม่สะทกสะท้านมิกิโอะหรี่ตามองเขาด้วยแววตากวนๆก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงเย้ยหยันถามกลับว่าเขารู้บ้างไหมว่ากำลังยืนเถียงอยู่กับใครพร้อมทั้งโยนคำเตือนทิ้งท้ายว่าเรื่องทั้งหมดนี้อาจถึงหูปู่ได้ทุกเมื่อแต่เคยะย้อนถามกลับไปตรงๆว่าเขาต้องการอะไรกันแน่และคำตอบที่ได้รับก็ชัดเจนมิกิโอะเพียงแค่อยากอยู่ใกล้อิซาคุให้มากขึ้นเท่านั้นเองเคยะจึงสั่งเสียงเข้มให้เขารีบกลับไปซะแต่มิกิโอะกลับทำท่าไม่ใส่ใจก่อนจะหันไปพูดกับอิซาคุแทนอิซาคุที่ยังคงหลบอยู่หลังเคยะตอบกลับไปทันทีว่าเขาเป็นพวกสกปรกและเธอก็เกลียดคนแบบเขาที่สุดคำพูดนั้นทำให้มิกิโอะจึงกับหน้าตึงก่อนเอ่ยประชดว่าเธอเป็นพวกที่รักความสะอาดเกินไปแล้วจากนั้นก็ส่งยิ้มบางๆทิ้งท้ายแล้วก็เดินออกไปทันทีระหว่างทางกลับผู้ดูแลที่คอยติดตามเอ่ยถามด้วยสีหน้ากังวลว่าเขาไม่ได้ไปสร้างเรื่องวุ่นวายอะไรใช่ไหมเพราะหากมีปัญหาเกิดขึ้นจริงๆเขาคงถูกนายใหญ่ตำหนิแน่มิกิโอะเพียงยิ้มบางๆตอบกลับว่าไม่ต้องห่วงไม่มีอะไรให้กังวลหรอกเพราะอย่างน้อยก็ยังมีหมาเฝ้ายามอยู่ทั้งตัว
ที่โรงเรียนหลังเลิกเรียนระหว่างที่อิซาคุกำลังจะเก็บของกลับบ้านอันโดะกับคัตสึกิก็เข้ามาชวนเธอไปคาเฟ่ด้วยกันบอกว่านี่เป็นปาร์ตี้เล็กๆสำหรับผู้หญิงเท่านั้นอิซาคุได้ยินก็พยักหน้าตอบรับทันทีเคยะที่กำลังจะชวนเธอกลับบ้านได้ยินเข้าก็เอ่ยออกมาว่าเขาเองก็อยากไปด้วยเหมือนกันทำให้ทั้งสองหันมามองหน้ากันก่อนจะประชดเบาๆว่าถ้ามีเคยะด้วยก็คงไม่ใช่ปาร์ตี้สำหรับผู้หญิงแล้วล่ะเมื่อถึงวันนัดที่คาเฟ่บรรยากาศเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและการพูดคุยอย่างสนุกสนานอันโดเอ่ยขอโทษอิซาคุที่ครั้งก่อนเผลอถามเรื่องเธอกับเคยะจนทำให้บรรยากาศดูอึดอัดอิซาคุรีบสายหน้ายิ้มตอบว่าไม่เป็นไรเลยแต่คัตสึกิกลับถามตรงๆว่าจริงๆแล้วเธอชอบเคยะใช่ไหมคำถามนั้นทำให้อิซาคุถึงกับนิ่งอึ้งไปพักหนึ่งก่อนจะยอมพยักหน้าเบาๆเป็นการยอมรับทั้งคู่ดีใจใหญ่พร้อมบอกว่าจะเชียร์ให้ทั้งสองคนคบกันจริงๆเมื่อถึงเวลาแยกย้ายกลับบ้านอิซาคุรู้สึกใจพองโตนี่เป็นครั้งแรกที่เธอกล้าเปิดใจเล่าเรื่องความรู้สึกของตัวเองให้เพื่อนฟังแม้จะเขินอยู่บ้างแต่ก็โล่งใจและดีใจที่ทั้งสองคนยอมรับและฟังเธอจริงๆสักพักโทรศัพท์ของเธอสั่นขึ้นพร้อมข้อความจากเคยะที่บอกว่าเขามารอรับเธออยู่แล้วอิซาคุที่กำลังเดินตามหาเคยะบังเอิญเห็นเขาพอดีเขากำลังเดินตรงไปเปิดประตูรถให้ผู้หญิงคนหนึ่งก่อนที่เธอจะก้าวลงมาแค่เห็นแวบแรกก็รู้แล้วว่าทั้งคู่ดูสนิทกันมากกว่าคนรู้จักธรรมดาทำให้อิซาคุรีบหลบทันทีเธอแอบมองเขาอยู่เงียบๆผู้หญิงคนนั้นยิ้มให้เคยะอย่างเป็นกันเองแล้วเอื้อมมือหยิบบุหรี่ออกจากปากเขามาสูบต่ออย่างไม่เกรงใจราวกับเคยทำแบบนี้มันนับครั้งไม่ถ้วนจากนั้นเธอก็เดินจากไปอิซาคุเห็นเหตุการณ์เช่นนั้นก็ถอนหายใจทันทีก่อนจะรีบวิ่งตรงไปหาเขาราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเธอถามขึ้นว่าการที่เขามาหาเธอแบบนี้จะรบกวนธุระของเขาหรือเปล่าเขาตอบเธออย่างใจเย็นว่างานของเขาเสร็จแล้วก่อนที่อิซาคุจะฝืนยิ้มให้เขาเบาๆแต่คืนนั้นก็ทำให้เธอนอนไม่หลับมิกิโอะที่กำลังมีเรื่องชกต่อยอยู่ก่อนที่คนดูแลจะเข้ามาห้ามและตามเขากลับไประหว่างทางเขาบังเอิญเจออิซาคุที่ร้านหนังสือจึงรีบตรงปรีเข้าไปทันทีก่อนที่เขาจะเข้าไปลูบหลังอิซาคุจนทำให้เธอกลัวเคยะก็ปรากฏตัวมากันเขาไว้มิกิโอะพูดเหน็บเคยะว่าเคยะคิดจะทำอะไรยากุซ่าวัยกลางคนแต่งตัวเป็นคอสเพลย์นักเรียนมัธยมปลายอย่างนั้นเหรอก่อนที่เคยะจะหันมาหาอิซาคุเขาบอกให้เธอค่อยๆหาเลือกหนังสือที่อยากได้ไปก่อนส่วนเขาจะไปรออยู่นอกร้านพร้อมดึงมิกิโอะออกไปด้วยเคยะพยายามอธิบายให้มิกิโอะฟังว่าที่เขาทำไปทั้งหมดก็เพื่อปกป้องอิซาคุไม่ให้โดนตัวปัญหาในโรงเรียนรบกวนแต่ก่อนที่มิกิโอะจะเงียบเขาก็แหย่เคยะขึ้นมาว่าคุณพ่ออย่างเขาก็ช่วยยกลูกสาวอย่างอิซาคุให้แต่งงานกับเขาทีคำพูดนั้นทำให้เคยะโกรธจัดมือใหญ่คว้าหน้าเขาไว้ทันทีด้วยแววตาที่นิ่งเยือกและน่ากลัวก่อนจะพูดเสียงเย็นว่าเวลาอยู่ต่อหน้าเขาก็ควรสงบปากสงบคำไว้บ้างก่อนจะเรียกมิกิโอะว่าไอเด็กเหลือขออิซาคุที่เดินออกมาก็รีบชวนเคยะกลับบ้านทันทีมิกิโอะกลัวจนตัวแข็งทื่ออยู่ตรงนั้นพร้อมกับความรู้สึกบางอย่างก่อตัวขึ้นในใจเช้าวันถัดมาเคยะและอิซาคุถึงกับต้องประหลาดใจเมื่อมิกิโอะกลายเป็นเพื่อนร่วมชั้นของพวกเขายืนแนะนำตัวเองที่หน้าห้องเรียนอย่างมั่นใจก่อนที่เขาจะเอ่ยทักทายอิซาคุอย่างเป็นกันเองจนเพื่อนในห้องสงสัยและถามว่ารู้จักกันได้ยังไงอิซาคุที่กลัวความลับเรื่องครอบครัวตัวเองจะรั่วไหลรีบพูดตัดบททันทีว่าครอบครัวของเขาและเธอเป็นญาติสนิทกันก่อนที่ทั้งคู่จะเริ่มพูดคุยกับมิกิโอะอิซาคุขอร้องให้เขาอย่าเปิดเผยเรื่องครอบครัวของเธอมิกิโอะหันกลับมามองเธอก่อนจะถามว่าแล้วระหว่างเธอกับเคยะเป็นอะไรกันอิซาคุตอบทันทีว่าพวกเขาเป็นเพื่อนสมัยเด็กพร้อมอธิบายเพิ่มเติมว่าตอนนี้เธอเพิ่งได้เพื่อนใหม่และไม่อยากกลับไปอยู่อย่างโดดเดี่ยวอีกแล้วมิกิโอะพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังว่าสุดท้ายแล้วคนที่อยู่ในวงการแบบพวกเขาก็ไม่มีทางที่จะมีจุดจบที่ดีเลยสักคนแต่สำหรับอิซาคุเธอย้ำอย่างชัดเจนว่าเธอก็แค่อยากเก็บความทรงจำดีๆไว้บ้าง
มิกิโอะยิ้มออกมาเบาๆแล้วบอกว่าเขาจะช่วยปกปิดให้แต่มีเงื่อนไขว่าทั้งคู่ต้องสนิทกับเขาด้วยอิซาคุแอบสงสัยจึงถามเขาว่าจุดประสงค์ของเขาที่ทำแบบนี้คืออะไรมิกิโอะตอบอย่างเรียบง่ายว่าเขาแค่อยากเป็นเพื่อนกับทั้งคู่เท่านั้นเองก่อนจะเดินออกไปพร้อมรอยยิ้มที่ค่อยๆเลือนหายในชั้นเรียนอิซาคุและเคยะประชุมกับเพื่อนๆว่าจะทำอะไรดีในงานวัฒนธรรมของโรงเรียนทางอันโดและคัตสึกิเสนอให้แสดงละครเวทีเรื่องโรมิโอแอนด์จูเลียตโดยวางตัวให้อิซาคุเป็นจูเลียตและเคยะเป็นโรมิโอแต่มิกิโอะไม่ยอมเขาบอกว่าเขาอยากเล่นเป็นโรมิโอและเชื่อว่าทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันเคยะเองก็ไม่ยอมเช่นกันทั้งหมดจึงตกลงกันว่าให้เป่ายิงฉุบเพื่อตัดสินผลสุดท้ายผลลัพธ์ออกมาว่าเคยะเป็นฝ่ายแพ้ทำให้มิกิโอะได้เป็นโรมิโอส่วนอิซาคุยังคงรับบทจูเลียตตามเดิมในระหว่างการซ้อมทุกคนต่างตั้งใจซ้อมกันเป็นอย่างดีแต่พอถึงเวลาที่มิกิโอะจะถูกเนื้อต้องตัวอิซาคุเคยะก็เข้ามาขัดขวางทุกครั้งและเขาก็มักเล่นนอกบทเสมอต่อมาเคยะมีข้อเสนอว่าเรื่องอาวุธที่ใช้ระหว่างละครโรมิโอแอนด์จูเลียตเขาอยากใช้อาวุธจริงเพื่อความสมจริงอิซาคุก็รีบวิ่งเข้ามาขวางเขาทันทีหลังจากซ้อมละครเสร็จทั้งคู่เข้ามาจัดโต๊ะในห้องเรียนเคยะถามอิซาคุว่าเธอโกรธเขาหรือเปล่าเธอตอบเพียงว่าอยากซ้อมให้ดีก่อนเคยะมองเธอด้วยสายตาจริงจังก่อนจะพูดว่าเขาจะไม่มีวันยอมให้มิกิโอะเข้าใกล้เธอเด็ดขาดเคยะเดินตรงเข้ามาจับมือเธอไว้ก่อนจะพูดบทโรมิโอได้อย่างคล่องแคล่วตามบทที่เขียนไว้และก่อนที่เขาจะพูดจบเขาก็เอ่ยขึ้นว่าถ้าเปรียบเทียบกับมิกิโอะเขาแสดงได้ดีกว่าหลายเท่าอิซาคุถามเขาว่าจำบทโรมิโอได้ยังไงเคยะตอบทันทีว่าเขาอยากเล่นบทโรมิโอเลยท่องบทไว้ล่วงหน้าอิซาคุจ้องหน้าเคยะอย่างไม่ละสายตาแล้วก้าวหลบไปเบาๆเธอถามด้วยความสงสัยและร้อนใจว่าในวันที่เขามารับเธอที่คาเฟ่กับเพื่อนๆผู้หญิงที่มากับเขาคือใครเคยะตอบอย่างเรียบง่ายว่าเธอชื่อคาโอริอิซาคุถามซ้ำอย่างไม่มั่นใจว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นแฟนเขาใช่ไหมเคยะคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตอบว่าความสัมพันธ์ก็ไม่ได้ถึงขั้นเป็นแฟนเขาหันกลับถามอิซาคุด้วยน้ำเสียงจริงจังว่าเธอหึงเขาใช่ไหมอิซาคุไม่ตอบและนั่นก็ทำให้เคยะก้าวเข้ามาใกล้ก่อนจะโอบกอดเธอไว้เขากระซิบเบาๆว่ามีเพียงอิซาคุเท่านั้นที่ทำให้เขายอมรอได้ถึงจะไม่แน่ใจว่าจะรอได้นานแค่ไหนเพราะเขาเป็นพวกคนเลวที่ไม่เอาไหนอิซาคุพยายามถามต่อว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นหมายความว่ายังไงแต่ยังไม่ทันได้คำตอบเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นทำลายบรรยากาศความใกล้ชิดนั้นไปเสียก่อนไม่นานมิกิโอะก็ปรากฏตัวที่หน้าประตูเขามองทั้งคู่ด้วยสายตาสงสัยก่อนถามด้วยน้ำเสียงเจือความหงุดหงิดว่าเขามารบกวนหรือเปล่าอิซาคุรีบสายหน้าและตอบทันทีด้วยความกระวนกระวายว่าไม่ได้มารบกวนอะไรและพวกเขากำลังจะกลับแล้วก่อนมิกิโอะจะบอกว่าเมื่อกี้เขาเห็นเหมือนทั้งคู่จะกอดและจูบกันด้วยเคยะรีบปฏิเสธทันทีพร้อมอธิบายว่าที่เห็นเป็นเพียงการซ้อมบทเท่านั้นมิกิโอะยังไม่เชื่อเขาพยายามเดินเข้ามาหาทั้งคู่แต่เคยะขวางไว้ทันพร้อมก้มหยิบมือถือบนโต๊ะขึ้นมาก่อนที่มิกิโอะจะทำอะไรต่อหลังจากที่มิกิโอะรับมือถือกลับมาเขาก็พูดเตือนด้วยน้ำเสียงจริงจังว่าถ้าพวกเขาประมาทหรือปล่อยตัวมากเกินไปอาจทำให้ศัตรูเห็นช่องโหว่ได้คำเตือนนั้นทำให้เคยะนิ่งไปชั่วขณะพร้อมสายตาที่แข็งกร้าวช่วงพักกลางวันอิซาคุนั่งทานอาหารกับเพื่อนๆอันโดและคัตสึกิกล่าวขอโทษที่แผนการที่อยากให้เธอและเคยะได้เล่นละครด้วยกันไม่เป็นไปตามที่วางไว้แต่ทั้งคู่ยืนยันอย่างมั่นใจว่าจะหาวิธีช่วยเธอด้วยวิธีอื่นแทนคำพูดนั้นทำให้อิซาคุรู้สึกซาบซึ้งใจอย่างบอกไม่ถูกไม่นานนักพวกเขาก็เห็นเคยะเดินมากับรุ่นพี่คุริโนะเชียร์ลีดเดอร์ชื่อดังของโรงเรียนความสงสัยทำให้ทั้ง3คนเงียบเสียงลงแล้วค่อยๆแอบฟังการสนทนาของทั้งคู่ก่อนจะเริ่มแน่ใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าคือการสารภาพรักอย่างไม่ต้องสงสัย
แม้ว่าเคยะจะปฏิเสธไปแล้วแต่คุริโนะขอเป็นการจูบกับเขาแทนคำขอนั้นทำให้คนที่แอบฟังอยู่ถึงกับตกใจแทนที่เคยะจะปฏิเสธเขากลับตอบตกลงทันทีเคยะเดินตรงเข้าหาคุริโนะก้มลงจะจูบแต่กลับโดนเสียงหนึ่งขัดขวางไว้เสียก่อนอิซาคุระเบิดอารมณ์ใส่เคยะทันทีเธอตะโกนบอกว่าที่เคยะเคยพูดว่ามันก็แค่จูบเหตุผลที่พูดแบบนั้นก็เพราะเขาไม่เคยปฏิเสธใครเลยต่างหากก่อนจะทิ้งคำพูดสุดท้ายว่าเธอเกลียดเขาที่สุดแล้ววิ่งหนีออกไปโดยไม่หันกลับมาอันโดะและคัตสึกิรีบวิ่งเข้ามาหาเคยะพยายามบอกให้เขารีบตามไปแต่ชายหนุ่มกลับยืนนิ่งอยู่กับที่ไม่ยอมไปไหนอีกมุมหนึ่งมิกิโอะเฝ้ามองเหตุการณ์ทั้งหมดอยู่เขาโทรออกหาใครบางคนและสั่งการบางอย่างน่าสงสัยในตอนค่ำการซ้อมละครยังคงดำเนินไปอย่างจริงจังแม้จะถึงเวลาเลิกแล้วแต่ก็ยังมีบางคนเลือกซ้อมต่อเพื่อนๆพยายามเกลี้ยกล่อมให้อิสคุกลับไปพักเพราะทั้งวันเธอดูเหนื่อยล้าเต็มทีทว่าหญิงสาวกลับปฏิเสธเธอยืนยันจะอยู่ต่อเพราะรู้สึกว่าตัวเองยังเล่นได้แย่เกินไปมิกิโอะเสนอตัวจะอยู่ซ้อมเป็นเพื่อนแต่ไม่ทันที่เขาก้าวเข้ามาเคยะก็เข้ามาขวางเช่นเคยทว่าอิสคุกลับไม่สนใจเธอยืนยันหนักแน่นขอให้มิกิโอะช่วยซ้อมกับเธอแทนทิ้งให้เคยะยืนนิ่งมองภาพตรงหน้าด้วยความรู้สึกอัดแน่นในใจอย่างบอกไม่ถูกเคยะกำลังจะก้าวตามอิสคุไปแต่กลับถูกอันโดะและคัตสึกิขวางไว้เสียก่อนทั้งคู่บอกเขาให้เปลี่ยนเส้นทางไปอีกทางเพื่อที่จะได้คุยกันโดยไม่วุ่นวายเคยะถามสองสาวตรงๆว่ามีเรื่องอะไรแต่ทันทีที่เปิดปากพวกเธอก็ไม่รอช้าด่าเขาอย่างทันควันว่าเป็นพวกคนเลวก่อนจะถามอย่างตรงไปตรงมาว่าเขาคิดยังไงกับอิซาคุเคยะตอบอย่างไม่ลังเลว่าเธอคือคนที่สำคัญที่สุดสำหรับเขาคำตอบนั้นไม่ได้ช่วยให้บรรยากาศผ่อนคลายขึ้นเลยเพราะทั้งคู่ย้ำถามต่อทันทีว่าแล้วทำไมเขายังไปจูบกับผู้หญิงคนอื่นได้อีกเขายืนนิ่งสักครู่ก่อนจะอธิบายด้วยน้ำเสียงเรียบๆว่าถ้าเขาปฏิเสธการจูบนั้นก็ต้องใช้เวลาอีกมากเขาเพียงอยากให้เรื่องมันจบลงโดยเร็วเพื่อจะรีบกลับไปหาอิซาคุให้ทันเวลาวิธีที่เขาเลือกเป็นเพียงทางออกที่เร็วและเหมาะสมที่สุดที่จะทำให้ทุกฝ่ายพอใจและไม่ได้คิดอะไรเกินกว่านั้นทั้งคู่มองหน้าเคยะด้วยความงุนงงกับคำตอบของเขาก่อนจะปรึกษากันเบาๆว่าเขาน่าจะเป็นพวกที่ชอบเอาใจทุกคนไปเสียหมดก่อนที่เคยะจะรีบขอตัวออกไปอันโดเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงจริงจังเตือนเขาว่าต่อให้เหตุผลของเขาจะเป็นอย่างนั้นจริงแต่สุดท้ายคนที่เจ็บปวดที่สุดก็คืออิซาคุอยู่ดีคาสุกิรีบเสริมทันทีว่าสิ่งที่เขาทำไม่ได้ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าตัวเธอมีค่าหรือสมควรถูกรักเคยะนิ่งฟังคำพูดนั้นอย่างตั้งใจก่อนจะพยักหน้าแล้วบอกว่าเขาเข้าใจแล้วพร้อมกับขอบคุณทั้งคู่จากนั้นก็รีบวิ่งออกไปทันทีอันโดะและคัตสึกิได้แต่ยืนมองตามไปแม้จะไม่มั่นใจว่าเขาจะเข้าใจสิ่งที่พวกเธอพูดจริงๆหรือเปล่าเมื่อเคยะวิ่งเข้ามาในโรงยิมเขาถามเพื่อนด้วยน้ำเสียงเร่งรีบว่าเห็นอิซาคุไหมเพื่อนตอบกลับเพียงว่าเห็นอิซาคุบอกว่าจะไปซื้อเครื่องดื่มแต่ก็ไปนานแล้วยังไม่กลับมาเคยะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเช็คตำแหน่งของเธอจากสัญญาณ GPS พร้อมกับบ่นออกมาว่าเขานี่แหละเป็นผู้ชายที่เลวจริงๆเสียงปลุกดังขึ้นจากความมืดอิซาคุตื่นขึ้นอย่างตกใจร่างของเธอถูกมัดไว้แน่นจนไม่สามารถขยับได้มิคิโอะนั่งอยู่ตรงนั้นดวงตาของเขาสงบเย็นแต่เต็มไปด้วยแรงกดดันเขาส่งสัญญาณชัดเจนว่าหากเธอไม่ขัดขืนเขาจะไม่ทำร้ายเธอบรรยากาศที่อึดอัดถูกทำลายด้วยเสียงดังมาจากด้านนอกประตูเปิดออกเคยาก้าวเข้ามาลากร่างใครบางคนมาด้วยความตึงเครียดในห้องทวีคูณขึ้นทันทีเคยะตั้งใจจะตรงเข้าหาอิซาคุแต่กลับถูกขัดขวางด้วยคำสั่งแข็งกร้าวของมิกิโอะก่อนที่เขาจะเลื่อนมีดมาจ่อแนบคอเธอสายตาของเคยะฉายแววกร้าวแข็งเขาต้องการให้มิกิโอะปล่อยตัวเธอทันทีแต่กลับได้เพียงรอยยิ้มยั่วยุและคำปฏิเสธที่เต็มไปด้วยความเจตนาร้ายเคยะถามอีกครั้งว่าจริงๆแล้วเขาต้องการอะไร
มิกิโอะนิ่งไปสักครู่ก่อนเขาจะยอมรับว่าชีวิตทุกวันนี้เต็มไปด้วยความน่าเบื่อไร้ชีวิตชีวาจนไม่รู้ว่าตัวเองยังมีค่าอะไรอยู่หรือเปล่าการถูกบีบคั้นจากครอบครัวทำให้ไม่รู้จะระบายออกที่ไหนได้จนกระทั่งวันที่ได้พบกับเคยะในร้านหนังสือวันนั้นเพียงการถูกขู่ก็ทำให้เขารู้สึกตื่นเต้นจนตัวสั่นและความรู้สึกนั้นเองที่เขาโหยหามาตลอดเคยะถามตรงๆว่าแล้วเขาคิดจะทำอะไรเขาตอบอย่างชัดเจนว่าสิ่งที่จะทำต่อไปคือการทำร้ายอิซาคุเพราะนั่นคือหนทางเดียวที่จะเห็นเคยะเดือดดาลและความโกรธเกรี้ยวของเคยะคือความสุขที่เขาต้องการเมื่อพูดจบมิกิโอะก็กระชากคอเสื้ออิซาคุมาตัดจนขาดเคยะที่เห็นแบบนั้นเขาพุ่งเข้าหาในทันทีการต่อสู้เกิดขึ้นท่ามกลางความโกลาหลมิกิโอะยังคงถามด้วยน้ำเสียงท้าทายว่าจะให้เขาเริ่มทำร้ายตรงไหนก่อนระหว่างแขนขาหรือใบหน้าอิซาคุที่ถูกกดดันอยู่ไม่อาจทนต่อไปได้ความโกรธพุ่งพล่านในใจเธอคิดว่าชายคนนี้ไม่เคยมองเห็นตัวเธออยู่ในสายตาแต่เธอไม่มีวันยอมทิ้งวัยรุ่นที่สดใสเพื่อไปจมอยู่กับความมืดมนบิดเบี้ยวแบบเขาอิซาคุรวบรวมแรงทั้งหมดเตะเข้าที่เป้าของมิกิโอะเต็มแรงจนเขาซุดลงกับพื้นสายตาของอิซาคุหันไปทางเคยะเหมือนเป็นสัญญาณบอกให้เขารีบจัดการกับสถานการณ์ที่อยู่ตรงหน้าเคยะไม่รอช้าเขาลุกขึ้นแล้วซัดกลุ่มคนที่เข้ามาทำร้ายล้มลงอย่างง่ายดายก่อนจะพุ่งตรงไปหาอิซาคุทันทีเขารีบประคองเธอขึ้นน้ำเสียงเต็มไปด้วยความห่วงใยถามว่าเธอไม่เป็นไรใช่ไหมอิซาคุพยักหน้าตอบเบาๆว่าไม่เป็นไรเคยะกอดเธอไว้แน่นเหมือนกลัวว่าจะเสียเธอไปอีกครั้งพร้อมเอ่ยขอโทษที่ทำให้เธอต้องตกใจและกลัวแต่ทันใดนั้นเสียงปรบมือช้าๆก็ดังขึ้นมิกิโอะยืนอยู่ตรงนั้นพร้อมรอยยิ้มเย็นชาเขาพูดชมเคยะว่าทำได้ยอดเยี่ยมสมกับที่เป็นเขาจริงๆเคยะได้ยินก็แทบจะพุ่งเข้าใส่ทันทีแต่ยังไม่ทันขยับอิซาคุก็รีบห้ามไม่ให้เข้าไปเขามองเธอด้วยสายตาจริงจังแล้วบอกว่าสิ่งที่เขาทำเป็นสิ่งที่ให้อภัยไม่ได้แต่อิซาคุห้ามอย่างหนักแน่นว่าถ้าเคยะลงมือละครเวทีในงานวัฒนธรรมโรงเรียนก็จะพังทันทีเพราะทุกคนทุ่มเทกับมันมากเธอไม่อยากให้ความพยายามทั้งหมดต้องพังเพราะเรื่องไร้สาระแบบนี้คำพูดนั้นทำให้เคยะหยุดนิ่งไปชั่วครู่ส่วนมิกิโอะกลับยิ่งดูผิดหวังอิซาคุหันไปบอกมิกิโอะด้วยสีหน้าแน่วแน่ว่าหลังงานวัฒนธรรมจบเขาต้องไม่มาให้เธอเห็นหน้าอีกมิกิโอะหัวเราะพร้อมตอบกลับว่าผู้หญิงอย่างเธอใจดีเกินไปแต่ยังไม่ทันจะพูดจบเคยะก็คว้าตัวเขาขึ้นมาแล้วชกเท่าที่ท้องอย่างแรงร่างมิกิโอะก็ล้มลงทันทีขณะที่เคยะกำลังจะกลับโทรศัพท์ของมิกิโอะกระดังขึ้นเคยะรับสายด้วยน้ำเสียงเย็นชาแนะนำตัวว่ามาจากกลุ่มเซนางากิก่อนจะพูดกับปลายสายว่ามิกิโอะพยายามจะทำร้ายอิซาคุคนสำคัญของแก๊งเขาบอกอย่างหนักแน่นว่าถ้าตามกฎแล้วมิกิโอะคงไม่รอดก่อนจะย้ำว่าครั้งนี้ถือว่าเตือนแต่ถ้าเกิดเรื่องซ้ำขึ้นมาอีกมันจะไม่เกี่ยวกับปู่หรือกลุ่มเซนางากิแล้วแต่จะกลายเป็นเรื่องของเขาแทนเพราะคนที่กล้าแตะต้องผู้หญิงของเขาอย่างไงก็ต้องชดใช้เมื่อถึงวันงานวัฒนธรรมของโรงเรียนบรรยากาศเต็มไปด้วยความคึกคักแต่ทันทีที่อันโดะกับคัตสึกิประกาศว่ามิกิโอะวันนี้ไม่มาเรียนเสียงฮือฮาก็ดังขึ้นทันทีความตกใจปกคลุมทั้งห้องเพราะนั่นหมายความว่าบทโรมิโอจะขาดหายไปและละครเวทีอาจต้องยกเลิกท่ามกลางความวุ่นวายเคยะยกมือขึ้นอย่างมั่นใจเขาประกาศด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่าเขาสามารถรับบทโรมิโอแทนได้และจำบทพูดทั้งหมดได้ขึ้นใจแล้วสายตาของทุกคนหันมาที่เขาอย่างตะลึงก่อนที่สีหน้าจะเปลี่ยนเป็นรอยยิ้มโล่งใจต่างเห็นพ้องให้เคยะรับบทโรมิโอโดยไม่ลังเลส่วนบททีเบาท์นั้นอันโดะอาสารับเองก่อนจะบอกให้ทุกคนรีบไปเตรียมตัวทันทีระหว่างที่ทั้งคู่กำลังจะเดินออกมาจากห้องคาโอริก็โผล่มาหาเคยะที่โรงเรียนทันทีสีหน้าของเธอเต็มไปด้วยความประหลาดใจเมื่อเห็นเคยะใส่ชุดนักเรียนจริงๆ
แต่พอเธอเหลือไปเห็นอิซาคุสายตาก็เป็นประกายทันทีคาโอริร้องชมว่าอิซาคุน่ารักมากก่อนจะพุ่งเข้ามากอดเธออย่างตื่นเต้นแล้วคาโอริก็เรียบแนะนำตัวเองว่าเป็นเจ้าของโฮสต์คลับพร้อมยื่นนามบัตรให้อย่างไม่รอช้าเคยะถามขึ้นด้วยความสงสัยว่าคาโอริมาทำอะไรที่นี่เธอตอบทันทีด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ว่าเธอแค่อยากมาดูชีวิตนักเรียนม.ปลายของเขาเพราะรู้สึกว่าน่าสนุกดีก่อนคาโอริจะพูดเหน็บเขาเบาๆว่าในโรงเรียนที่เต็มไปด้วยเด็กอนาคตสดใสกลับมีคนแบบเขาที่แทรกตัวเข้ามาอยู่ด้วยฟังดูแล้วก็น่ากลัวไม่เบาก่อนเธอจะขอร้องให้เคยะช่วยไปซื้อน้ำให้หลังจากที่เคยะเดินออกไปแล้วเธอจ้องหน้าอิซาคุก่อนจะด้วยน้ำเสียงนิ่งๆแต่แฝงด้วยความเห็นใจว่าการที่ต้องอยู่กับคนที่ปกป้องมากเกินไปแบบนี้คงลำบากไม่น้อยเลยแต่อิซาคุก็ตอบด้วยความมั่นใจว่าถึงจะลำบากบ้างแต่เธอก็มีความสุขมากที่ได้อยู่แบบนี้คำตอบนั้นทำให้คาโอริยิ้มออกมาอย่างจริงใจเธอพูดชมอย่างใจดีว่าอิซาคุเป็นคนที่น่ารักมากและเธอจะคอยเป็นกำลังใจให้เสมออิซาคุจึงกล้าถามเธอตรงๆว่าคาโอริเป็นแฟนกับเคยะหรือเปล่าคาโอริตอบทันทีด้วยน้ำเสียงชัดเจนว่าเธอไม่ใช่แฟนของเขาไม่ใช่ตอนนี้และในอดีตก็ไม่เคยเป็นแม้ว่าเธอจะเคยมีความสัมพันธ์ทางกายบ้างก็ตามคำตอบนั้นทำให้อิซาคุตกใจอยู่เล็กน้อยแต่ก็พอเดาสถานการณ์ได้บ้างเธอเล่าว่าทุกครั้งที่พบกันเขาจะชอบกลับก่อนเสมอโดยบอกว่าต้องรีบไปทำอาหารเช้าให้อิซาคุเธอเคยถามเขาว่าที่ต้องเป็นบอดี้การ์ดคอยดูแลหลานสาวของหัวหน้าคงลำบากมากแต่เขากลับตอบอย่างหนักแน่นว่าไม่ใช่แค่นั้นเพราะเขาไม่ได้เป็นแค่คนในครอบครัวของอิซาคุแต่ยังเป็นเพื่อนของเธอด้วยและสำหรับอิซาคุเขาคือโลกทั้งใบของเธอเช่นเดียวกับที่เธอคือโลกทั้งใบของเขาส่วนคนอื่นๆที่อยู่นอกเหนือจากอิซาคุสำหรับเขาก็ไม่ต่างอะไรกับก้อนหินเล็กๆข้างทางเท่านั้นอิซาคุไม่เคยคิดมาก่อนว่าเคยะจะมองเธอในแง่นั้นจนกระทั่งถึงวันแสดงจริงทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีเมื่อการแสดงสิ้นสุดเพื่อนๆต่างพากันเข้ามาแสดงความยินดีกับอิซาคุและเคยะพร้อมถ่ายรูปร่วมกันเป็นที่ระลึกอิซาคุยืนมองรูปถ่ายที่มีเธอกับเคยะอยู่ด้วยกันก่อนจะก้าวออกจากห้องแต่กลับต้องหยุดเมื่อเห็นมิกิโอะยืนรออยู่ตรงหน้าเธอเดินเข้าไปหาเขาด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่างานวัฒนธรรมได้จบลงแล้วและย้ำสิ่งที่เคยบอกเขาก่อนหน้านี้ว่าอย่ามาให้เธอเห็นหน้าอีกมิกิโอะเพียงยิ้มบางก่อนบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะมาที่นี่แต่เพราะต้องมายื่นเอกสารลาออกจากโรงเรียนถึงได้มาเขาถอนหายใจพลางว่าคุณปู่ตำหนิเขาอย่างหนักจากนั้นก็เผยรอยแผลบนร่างกายให้เธอดูพร้อมบอกว่านี่อาจเป็นครั้งสุดท้ายที่เขาจะได้เจอทั้งเธอกับเคยะและเขาคงเหงามากอิซาคุไม่พูดอะไรก่อนจะเดินจากไปทว่ามิกิโอะยังคงตามหลังบอกว่าต่อให้ไม่มีเขาอิซาคุก็ยังจะต้องเผชิญกับอันตรายอยู่ดีตราบใดที่เธอยังอยู่ข้างเคยะและปิดท้ายว่าเธอช่างน่าสงสารเหลือเกินเมื่อได้ยินอย่างนั้นอิซาคุตอบกลับเขาว่าเธอคิดมาตลอดว่าเคยะเป็นคนที่ไม่ควรชอบและพยายามผลักตัวเองให้อยู่ห่างจากเขาเพราะทุกครั้งที่เห็นเขาใช้ชีวิตอยู่ในโลกของยาคุซ่าใกล้เขาที่ไรก็ทำให้เธอรู้สึกเจ็บปวดและทุกข์ใจแต่ถึงอย่างนั้นเธอก็ตัดสินใจเลือกอยู่กับเขาหวังว่าจะได้ใช้เวลาร่วมกันและเพราะเป็นความตั้งใจของตัวเองเธอจึงไม่เคยคิดว่าตัวเองน่าสงสารอิซาคุมองหน้ามิกิโอะก่อนจะขอบคุณเขาเธอพูดต่ออย่างจริงใจว่าเป็นเพราะเขาที่ทำให้เธอได้ค้นพบความรู้สึกแท้จริงของตัวเองเคยะกับอิซาคุยืนอยู่บนดาดฟ้ามองเพื่อนๆที่กำลังทำกิจกรรมปิดงานอยู่ด้านล่างอิซาคุเบาๆว่าเมื่อขึ้นม.ปลายแล้วเธออยากมีชีวิตวัยรุ่นแบบธรรมดาไปโรงเรียนเหมือนคนอื่นมีเพื่อนแบบที่ทุกคนมีและแม้แต่ได้มีความรักเหมือนคนทั่วไปแต่ในใจเธอก็รู้ดีว่าคำพูดเหล่านั้นอาจเป็นเพียงข้ออ้างเพื่อหลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้เคยะเธอเงียบไปสักครู่ก่อนหันมามองเขาอย่างจริงจังและสารภาพตรงๆว่าเธอชอบเขาคำตอบนั้นทำให้เคยะหยุดนิ่งไปชั่วขณะ
อิซาคุพูดต่อว่าเธอไม่ต้องการคำตอบในตอนนี้เพียงแค่ต้องการให้เขาเข้าใจความรู้สึกของเธอก็พอเคยะไม่รอช้าเขาเดินเข้ามาใกล้แล้วกอดเธอไว้แน่นน้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความอบอุ่นและจริงใจเขาบอกขอบคุณที่เธอเปิดใจเพราะเขาเองก็อยากรู้มาตลอดว่าความรู้สึกแบบนี้ของเขามันคืออะไรหลังจากนิ่งไปสักครู่เขาก็ยอมรับว่าชอบเธอเหมือนกันพร้อมบอกว่าเขาไม่ใช่แค่คนในครอบครัวของเธอหรือเพื่อนแต่จากนี้ไปเขาจะเป็นคนรักของเธอด้วยอิซาคุหันกลับมาในใจเธอแอบคาดหวังว่าเขาจะจูบแต่สิ่งที่เจอคือเคยะยืนนิ่งเงียบไม่มีท่าทีทำอะไรเลยความรู้สึกนั้นทำให้เธอเผลอผลักเขาออกเล็กน้อยก่อนเอ่ยถามเสียงเบาว่าทำไมเขาถึงทำหน้าตกใจแบบนั้นเคยะสบตาเธอแล้วตอบอย่างตรงไปตรงมาเขาแค่ไม่คิดว่าเธอจะเป็นฝ่ายเริ่มก่อนคำตอบนั้นทำให้อิซาคุจ้องเขาแน่วแน่ก่อนถามกลับไปว่าที่ผ่านมาไม่ใช่เขาเหรอที่คอยตามเธออยู่ตลอดริมฝีปากของชายหนุ่มยิ้มบางๆเขาพูดเสียงนุ่มว่าไม่ต้องกังวลเขาจะไม่ทำอะไรเธออย่างแน่นอนคำตอบเขาทำให้เธอรู้สึกผิดหวังก่อนจะถามย้ำอีกครั้งว่าเขาจะไม่ทำอะไรเธอเลยจริงๆหรอเขามองหน้าเธอเพียงตอบกลับเบาๆว่าเรื่องแบบนี้มันต้องใช้เวลาอิซาคุเงียบไปชั่วครู่ก่อนพูดออกมาด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่าตอนนี้เธอพร้อมแล้วคำพูดนั้นทำให้สายตาของเคยะสั่นไหวเขาก้าวเข้ามาใกล้ทีละนิดยกมือขึ้นประคองแก้มเธออย่างอ่อนโยนแต่มั่นคงพร้อมเอ่ยคำมั่นสัญญาชัดเจนว่าเขาจะไม่มีวันปล่อยมือจากเธออีกเด็ดขาดทันทีที่พูดจบเขาก็โน้มตัวลงมาช้าๆแล้วจูบเธออย่างแผ่วเบาจูบที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความหมายมากกว่าคำพูดใดๆจบไปแล้วกับการสปอยจาก Talk Tasty หวังว่าคุณจะสนุกและอินไปกับเรื่องนี้อย่าลืมกด subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ